ก็โฟมิกก็เป็นเหมือนว่าเอกลักษณ์ของเราแต่ละคน4คนไม่เหมือนกันครับก็คือมาผสมกันนะครับให้เป็นโฟมิกคอนเซปต์ก็คือเหมือนแค่คน4คนมาอยู่ด้วยกันก็เลยกลายเป็นโฟมิกอะไรครับแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะไม่ต้องแบ่งว่าคนนี้เป็นเมนเต้นเมนร้องเมนแรปอะไรเงี้ยจริงๆคือเราทุกคนอ่ะต้องทำได้ทุกจุดเพื่อไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็คือโฟมิกก็คือเป็น4คนรวมกันครับเป็นแบบว่ามิกซ์กันที่แบบเป็นเอกลักษณ์เป็นตัวตนที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็มารวมกันอยู่ด้วยกันเป็นโฟมิกครับเดี๋ยวคงจะได้รู้กันสวัสดีครับนินจาโฟมิกครับโฟกซองโฟมิกครับผมไม่กล้าโฟมิกครับก็ตอนแรกอยู่ทีมเต้นก่อนครับแล้วทางค่ายก็เหมือนทักมาถามทางทีมว่าแบบว่ามีใครสนใจอยากเป็นศิลปินไหมอะไรเงี้ยครับตอนแรกก็มีแมกก้าแล้วก็พี่นินจาแล้วก็พี่เจทูอยู่ทีมเต้น cover dance ครับ K-boyมันเริ่มจากที่ว่าตอนที่ค่ายเปิดใหม่ๆครับตอนนั้นเนี่ยทางค่ายเขาก็พยายามมองหาเด็กรุ่นใหม่ตามวงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกโมเดลลิ่งหรือวงการเต้นโคเวอร์หรืออะไรพวกเนี้ยซึ่ง4คนเนี้ยเขารวมทีมกันเต้นโคเวอร์ตามงานต่างๆแล้วก็น่าจะมีคนจากทางค่ายไปเจอแล้วก็ชักชวนเข้ามาชวนทุกคนในวงอะไรเงี้ยมาออดิชั่นที่นี่ดูครับคือจริงๆตอนที่พี่เขาทักมาครับเขาก็แบบว่าลองส่งคลิปร้องเพลงกับเต้นมาให้ก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยส่งมาให้แล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเอาพี่เอาแบบโอเคอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยนัดมาสกินเฮดตอนมาวันแรกก็โฟกฟาราโฟกเก้ๆกังๆแบบตื่นเต้นครับครั้งแรกเลยที่แรกที่โฟกมาออเลยครับพอลองตัวจริงให้ฟังปุ๊บก็ลองทีละคนแล้วก็ตอนเต้นก็มาเต้นรวมกันทั้ง4คนเลยสิ่งที่ผมเห็นในตัวโฟมิกก็คือโฟมิกมีศักยภาพมีความเป็นทีมเวิร์กและที่สำคัญคือเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครซึ่งพอได้เห็นครั้งแรกเรารู้สึกว่าวงนี้มันน่าค้นหาและคิดว่ามันน่าจะเข้ามาสร้างอะไรใหม่ๆให้กับวงการทีป๊อปในบ้านเราได้เราเลยมองว่าวงโฟมิกเนี่ยน่าจะเป็นวงที่หยิบมาทำเดบิวต์คือตอนเราเข้ามาตอนแรกก็คือแบบต้องเรียนก่อนเลยขั้นแรกนะครับเรียนทั้งร้องแล้วก็ทั้งเต้นนะครับแล้วก็ทำเพลง cover ออกมาบ้างแล้วก็ซ้อมกันเองแล้วก็ต้องหา reference ทุกอย่างที่แบบอยากจะพรีเซนต์ในตัวเราออกมาถ้าร้องเพลงจะเป็นวันละ1 ชั่วโมงบางทีก็2ครับจะเป็นเธอคนนี้ผมยอมให้หมดแค่ทำใจตรงนี้เหมือนโดนสะกดจะรักแค่เธอคนนี้ yeah เป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ชิลเหมือนตอนโคเวอร์แล้วต้องตั้งใจขึ้นต้องแบบว่าปรับ mindset ใหม่อะไรทั้งหมดเลยเรียนเต้นที่นี่เรียนร้องเพลงที่นี่มันต้องจริงจังอะไรอย่างนี้มันก็จะเข้าขั้นยากหน่อยก็ทำวนๆลูปๆไปประมาณปี2 ปีครับวันนี้เป็นวันแรกที่เรามาเรียนกันที่ค่ายใหม่นะฮะตอนนี้เราอยู่ในห้องซ้อมกำลังซ้อม How You Like That
4 คนเนี้ยเขาเข้ามาเป็นเหมือนเป็นเทรนนีแหละถ้าพูดง่ายๆก็เป็นเด็กฝึกอยู่ในค่ายมาประมาณเกือบ2 ปีแล้วมั้งก็อยู่กันซ้อมกันอะไรเงี้ยแต่ยังไม่มีโอกาสได้เดบิวต์สักทีเซ็นสัญญาครั้งแรกประมาณธันวา2019ประมาณนั้นครับแล้วก็สุดท้ายก็เริ่มมาเรียนตอนมกราประมาณมกราแล้วก็พี่เขาก็คุยเรื่องเพลงแล้วก็บอกว่าสโคปแรกโฟมิกน่าจะได้ออกประมาณช่วงเมษายนพฤษภาปี 2020สวัสดีครับพวกเราโฟมิกครับนินจาโฟมิกครับทั้งสองโฟมิกครับเจทูโฟมิกครับไมก้าโฟมิกครับก็พวกเรานะครับเป็นวงโฟมิกนะครับจากค่าย KS Gang นะครับในเครือข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์ครับเดี๋ยวต้นเดือนนี้นะครับเราจะปล่อยซิงเกิลแรกสุดท้ายพอถึงประมาณมีนาก็มีโควิดรอแล้วก็รอไปเรื่อยๆเลยครับ3 เดือนแล้วก็กว่าจะได้มาค่ายอีกทีแล้วกว่าจะได้แบบว่าซ้อมกันใหม่ก็คือต้องเริ่มใหม่หมดเลยคือที่เราซ้อมกันมาก็คือเราต้องเริ่มใหม่หมดเลยเพราะว่าด้วยการที่มันห่างหายไปนานมันก็เลยต้องแบบว่ากลับมาจูนกันใหม่ครับก็เลยวางแผนว่าจะออกอีกทีก็คือปลายปีที่แล้วนะครับตอนนั้นที่เต้น cover กันอยู่ใช่ไหมครับก็ทางทีมก็ตกลงกันเลยว่าแบบงานสุดท้ายจะอยู่ประมาณมกรานะแบบมันออดิชั่นไว้แล้วอะไรเงี้ยถ้าไฟนอลแล้วก็ไม่เต้นแล้วอะไรเงี้ยส่วนนินเนี่ยรับงานเต้นหรือรับงานอะไรเงี้ยก็จะไม่รับงานแล้วตั้งแต่มกราปีที่แล้วเป็นต้นไปอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องเตรียมตัวเป็นศิลปินตอนนั้นก็คือไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลยครับเมื่อก่อนก็เต้นก็พอมีรายได้เข้ามาบ้างที่จะเลี้ยงดูเราอะไรเงี้ยคือหลังจากเรามาค่ายนี่คือเราไม่ได้เต้นอะไรแล้วครับก็คือมาซ้อมอย่างเดียวไม่มีรายได้อะไรเลยมันก็มานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเราอายุ23แล้วสุดท้ายก็ต้องกลับมาแบบขอเงินพ่อกับแม่อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบค่อนข้างน้อยแล้วก็เครียดไปอยู่ช่วงนึงเพราะว่าแบบว่านั่นแหละครับแบบว่ามันไม่มีรายได้เข้ามาเลยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยก็แอบน้อยใจแอบเซ็งอยู่ครับว่าเลื่อนบ่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็ไม่ท้อนะครับแบบไม่ยอมก็ฝึกไปเรื่อยๆสักวันมันก็จะได้เดย์นี่แหละครับแม่รับรู้ตลอดสมมตินิมก็จะบอกแม่ว่าเนี่ยเดี๋ยวปลายปีนี้นะแม่ต้นปีนี้นะแม่อะไรเงี้ยแต่พอมันเลื่อนมาแม่ก็ถามว่าอ้าวทำไมเลื่อนอีกแล้วหรออะไรเงี้ยทุ่มทุกอย่างเพื่อที่จะแบบทำทุกอย่างให้มันแบบไปถึงฝันก็คือแบบทุ่มสุดตัวครับวางใหม่อีกว่าโฟมิกจะมาเดบิวต์ประมาณมกราเริ่ม1 มกราอยู่ในเฟสที่2อะไรเงี้ยครับสุดท้ายก็พอจะเดบิวต์ก็มันก็มีปัญหาอะไรอีกเรื่องคนออกอะไรเงี้ยครับเราจะเรียสมาชิกออกนะครับก็ตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเริ่มที่จะแบบไม่โอเคก็คือพี่เจทูตอนแรกบอกว่าคืออันนี้คือแบบว่าเล่าคือจริงๆก็มาออดิชั่นด้วยกันแต่คือเล่าแบบจริงๆได้เลยใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าผมยังอยู่อาจจะทำให้ทุกคนแบบว่าไม่ได้ไปต่อก็ได้